ดีไซน์ฟันวันนี้ครับพาทุกคนมาดูบ้าน1หลังนะครับที่มีความพิเศษในเรื่องของวัสดุครับแล้วก็มีแนวคิดในการเชื่อมโยงเอาธรรมชาติเนี่ยเข้ามาสู่ภายในตัวบ้านนะฮะที่สำคัญคือเรื่องดีเทลในการก่อสร้างครับเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยก็เป็นนายช่างใหญ่ผู้มีประสบการณ์ในการก่อสร้างบ้านมายาวนานเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยก่อนที่จะไปดูบ้านกันคลิปเราได้รับการสนับสนุนจากลำโพง Audio Pro นะฮะนี่ตัวนี้เลยต้องบอกว่าการที่เรามีลำโพงคุณภาพเสียงดีๆเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้การอยู่บ้านของเราเนี่ยมันมีสุนทรียะมีฟีลที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวลำโพงตัวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาแนะนำให้รู้จักนิดหนึ่งครับเสียงเพลงที่ได้ยินเมื่อกี้ครับเป็นเสียงที่ดังมาจากลำโพง Audio Pro รุ่น Add-on C3 หรือว่า C3 เครื่องนี้นี่แหละครับ Audio Pro เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ลำโพงสัญชาติสวีเดนที่ก่อตั้งมา43ปีแล้วนะครับแล้วก็รุ่น Add-on เนี่ยต้องบอกว่ามีหลากหลายขนาดเลยรุ่นนี้เนี่ยมีรางวัลการันตีหลายปีเลยครับเทคโนโลยีที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยคือเทคโนโลยี Edge Bass นะครับที่ทำให้ลำโพงขนาดเล็กๆแบบนี้เนี่ยแต่มีพลังของเสียงเบสที่แบบสุดยอดมากๆเลยนะครับเรียกว่าเบสนี่แบบแน่นตึ๊บเลยทีเดียวตัวดีไซน์ของลำโพงรุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเรียบมากๆเอลิเมนต์น้อยเลยนะฮะด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีการออกแบบให้เป็นลำโพง3วงแบบนี้นะครับขนาดและคอมโพเนี่ยการจัดวางของเขาเนี่ยมันทำให้ดูเหมือนกับเป็นใบหน้าคนนะซึ่งผมว่ามันสร้างความเฟรนลี่ให้กับตัวลำโพงนี้นะมันดูเรียบเท่ก็จริงอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูเก๊กนะคือยังดูแบบเป็นมิตรดูน่ารักครับวัสดุเนี่ยดูดีเลยนะฮะตัวกล่องเขาจะเป็นโลหะเคลือบสีครับผิวจะด้านๆเป็นแบบแมตต์ๆนะฮะอย่างในส่วนของสายตรงนี้เนี่ยเป็นสายหนังนะครับแล้วก็จะมีปั๊มชื่อแบรนด์ด้วยครับหมุดเป็นทองเหลืองฮะแล้วก็ตัวแผงคอนโทรลเนี่ยมันจะเป็นสแตนเลสปัดลายขนแมวนะครับก็จะเห็นว่ามันมีเป็นเส้นๆแตกต่างจากตัวปุ่มที่มันดูเรียบครับก็สร้างคอนทราสต์ขึ้นมาเนอะทีนี้นอกจากสีเทาแล้วเนี่ยเครื่องเขาจะมีสีหลักๆอีก2สีก็คือสีขาวกับสีดำครับซึ่งสีขาวสีดำเนี่ยก็จะมีการเล่นสีตรงสายหนังนิดนึงนะคะจะเป็นสีดำเลยแล้วก็พวกแผงคอนโทรลเนี่ยมันจะเป็นสีเงินครับทีนี้ต้องบอกว่างานดีไซน์ของเขาเนี่ยนะคะก็จะดูเข้ากันกับบ้านที่มีการตกแต่งหลากหลายสไตล์เลยไม่ว่าจะเป็นมินิมอลโมเดิร์นเป็นลอฟต์อินดัสเทรียลนะฮะผมลองเอาไปวางดูในแบ็กกราวด์ที่ต่างๆกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นผนังขาวเรียบๆเป็นไม้เป็นท็อปหินนะฮะคือจะเป็นแบ็กกราวด์ไหนก็ดูลงตัวเลยนะครับเปลี่ยนบีทให้ Active จะได้เข้ากับลำโพงอีกรุ่นหนึ่งก็คือ P5 นะครับรุ่นนี้เนี่ยดีไซน์เรียบเท่เหมือนกันครับมีสีดำสีเดียวเลยนะขนาดกระทัดรัดครับแล้วก็เขามีแถมสายคล้องมือมาให้ด้วยเอาออกไปฟังในสวนก็ได้ปลูกต้นไม้ไปฟังไปหรือบ้านไหนมีสระว่ายน้ำนะฮะวางริมสระได้เลยเพราะว่ามีมาตรฐานกันน้ำระดับ IPX4 ฮะก็คือทนต่อการสาดทุกทิศทางเลยจะเอาไปฟังตอนอาบน้ำในห้องน้ำก็ยังได้เลยครับรวมถึงสาย outdoor นะไปแคมปิ้งก็ต้องมีอ่ะไปทะเลก็พกไปได้หรือจะไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตก็เอาไปได้เหมือนกันนะครับอีกอย่างนึงที่ผมชอบคือวัสดุด้านหลังเขาจะเป็นพลาสติกผสมยางดูด้านๆเดิบๆหน่อยข้อดีก็คือถ้ามันเปียกน้ำเนี่ยมันจะไม่เลื่อนหลุดมือครับทั้ง2รุ่นก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแต่ว่าตัว C3 เนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่เขามีฟังก์ชัน Wi-Fi Multi-Room Speaker นะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อลำโพงหลายๆตัวแล้วก็สั่งการผ่านมือถือเครื่องเดียวเลยครับผ่านทางแอปของ Audio Pro ครับใครที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็ผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะครับเข้ามาภายในตัวบ้านนี้เป็นทางเข้าหลักนะฮะครับแต่ว่าเมื่อกี้ตรงที่พี่จอดรถอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจอดเสร็จพี่มองเข้ามาในตัวบ้านเนี่ยเฮ้ยเราไม่เห็นตัวบ้านเลยต้นไม้สูงมากแล้วก็ต้นไม้เยอะมากๆบางมิดเลยนะฮะใช่ครับพี่แก๊ปบ้านหลังนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าจะมีต้นไม้ปกคลุมเยอะมากแล้วก็จะมีต้นเก่าแก่อย่างต้นแก้วที่พี่แก๊ปเดินผ่านหน้าบ้านเนี่ยครับก็มีอายุนานมากๆแล้วก่อนที่เจ้าของบ้านเนี่ยจะย้ายเข้ามาอยู่อีกแล้วก็จะมีต้นพยุงที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับต้นนี้เลยใช่ครับผมก่อนที่จะคุยเรื่องบ้านเพิ่มเติมเดี๋ยวแนะนำก่อนดีกว่าหลายคนจะรู้สึกว่าแม่น้องคนนี้หน้าตาดีเป็นสถาปนิกจากที่ไหนอย่างนี้นะฮะครับผมเราต้องช่วยกันนะฮะอวยกันแบบนี้ไปคือบ้านหลังนี้จริงๆเป็นบ้านของพี่ขจีใช่ครับผมเองก็เคยไปสัมภาษณ์มานะพี่จีเป็นเจ้าของฮาชิกับบ้านดาดฟ้า Skyscape นะครับใช่ครับ
หลังนั้นนี่ยอดวิวเยอะมากๆลูกชายพี่กจีป่ะฮะอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมเป็นสถาปนิกจริงๆคนที่ออกแบบบ้านหลังเนี้ยต้องบอกว่าเป็นฝีมือของพี่กจีกับภรรยาจริงๆพี่กจีออกแบบเองเลยด้วยใช่ครับผมครับผมเข้ามาช่วยดูเรื่อง lighting ใช่โอเคนี่ก็น้องแตมนะครับสแตมจาก Unknown Surface Studio ครับผมพอเดินเข้ามาในบ้านเนี่ยเราสัมผัสได้ถึงความร่มรื่นต่อเนื่องมาเลยนะแล้วก็พอได้มาเห็นตัวบ้านตรงนี้เนี่ยพี่ย้อนกลับไปถึงสมัยตอนเรียนที่แบบมันจะมีแบบเราได้เหมือนเป็นดินน้ำมันลูกบาศก์มาแล้วเราก็ต้องมาคว้าน subtract แบบ subtract ส่วนนั้นส่วนนี้ออกไปให้มันเกิดเป็น positive negative space อะไรแบบเนี้ยจริงๆแล้วแนวคิดในการออกแบบส่วนนี้มันเป็นยังไงครับเหมือนจริงๆแนวทางการออกแบบหลักของบ้านหลังเนี้ยครับทางพี่กจีเนี่ยต้องการออกแบบเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทเดิมธรรมชาติเดิมที่มีอยู่ก็คืออยากที่จะเก็บความร่มรื่นความสดชื่นของต้นไม้ที่มีอยู่เดิมเนี่ยไว้ให้ได้มากที่สุดทีเนี้ยการออกแบบบ้านเนี่ยครับจากที่พี่แก๊ปเห็นเนี่ยครับระยะของตัวบ้านหรือว่าระยะร่นต่างๆหรือช่องเปิดเนี่ยคือถูกออกแบบมาเพื่อ follow ตัวต้นไม้เดิมที่มีอยู่แล้วคือตำแหน่งต้นไม้เดิมพยายามจะคงไว้อยู่ใช่แล้วก็หลบตัวบ้านแทนใช่ทีเนี้ยความพิเศษของฟาซาดตัวนี้ครับที่พี่แก๊ปเห็นว่าจะมีการเจาะช่องต่างๆเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ต้นไม้เนี่ยสามารถแผ่กิ่งก้านออกมาเพื่อรับแสงได้แล้วก็ทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูโปร่งขึ้นไม่ทึบตันเกินไปอย่างแนวนี้มันก็จะเห็นเลยว่าบางทีต้นไม้มันก็เลื้อยยื่นโผล่มารับแสงในแบบนี้นะใช่แล้วก็ในเรื่องของช่องต่างๆก็แสงผ่านเข้ามาได้นะครับลมโฟเข้ามาได้แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของมุมมองที่พี่ว่ามันก็น่าจะสัมพันธ์กับเนี่ยนะพวกช่องแสงต่างๆข้างในคนมองมาเห็นได้ใช่ครับสเปซตรงนี้ดีเลยอันนี้คือต้นพยุงที่บอกใช่ไหมต้นพยุงครับนี่คือแทงขึ้นไปถึงชั้น3เลยใช่ถ้ามองจากชั้น3จะเห็นเหมือนเป็นสครับเจอร์เหมือนงานอาร์ตครับแล้วก็จริงๆเราจะเห็นว่าทุกๆชั้นน่ะก็ให้ความสำคัญกับต้นนี้นะใช่เนี่ยชั้น2ก็มุมนี้ก็มองเห็นชั้น3ก็เห็นอยู่กันใช่ส่วนของฟาซาดตรงนี้ที่เห็นเนี่ยมันเป็นหินแผ่นค่อนข้างใหญ่ทีเดียวอันนี้มีแนวคิดยังไงในการเลือกใช้วัสดุเนี่ยเหมือนว่าแนวคิดในการเลือกใช้วัสดุนี้ก็คือเรื่องโทนสีเพื่อให้เข้ากับตัววัสดุหลักที่เป็นวัสดุหลักของบ้านก็คือไม้ครับแล้วก็ความพิเศษของบ้านหลังนี้ครับด้วยความที่เจ้าของบ้านเนี่ยพี่ขจีเองเนี่ยเขาเป็นช่างแล้วเขาก็จะมีการเก็บสะสมหินที่ทำบ้านหลังนี้ครับก็คือซื้อมาทั้งก้อนเลยแล้วก็มาตัดแบ่งทีเนี้ยลายของหินที่เราเห็นเนี่ยครับมันเลยมีความต่อเนื่องกันเพราะว่ามันมาจากหินก้อนเดียวกันแล้วมาตัดแบ่งใช่โอเคฮะเดี๋ยวให้ตามพาเข้าไปดูด้านในต่อได้เลยครับเข้ามาภายในบ้านนะครับแต่พี่รู้สึกย้อนกลับไปถึงบ้านดาดฟ้าเลยนะถ้าเกิดว่าหลายๆคนยังจำได้อยู่เนี่ยคือบ้านนั้นเนี่ยมันจะมีการใช้ไม้ภายในเยอะมากทั้งพื้นผนังแล้วก็ฝ้าเพดานเลยอย่างบ้านหลังนี้ก็เป็นเหมือนกันก็คงมาจากไม้ที่พี่ขจีเหมือนกันใช่ไหมใช่อันนี้คือเป็นไม้ที่พี่เขาสะสมมาป่ะฮะใช่ครับต้องบอกพี่ขจีสะสมไม้ไว้เยอะมากแล้วก็ไม้ส่วนใหญ่ก็น่าจะมาจากลาวแล้วก็สะสมไว้น่าจะ30 ปีได้ครับใช่เขาเลือกใช้เป็นไม้อะไรฮะอย่างที่เห็นตรงฝ้าครับน่าจะเป็นไม้กันเก่าแล้วก็พื้นเนี่ยก็จะเป็นไม้แดงกับไม้มะค่าผสมกันมันก็เป็นไม้ที่โทนสีก็มันก็จะเข้มนิดนึงนะได้ฟีลอบอุ่นแล้วก็ดูคือรู้สึกว่าเข้ามาภายในมันไม่ได้ดูสว่างมากเท่าไหร่ครับแต่ว่ามีการเจาะช่องเปิดหลายส่วนเลยทำให้ได้แสงเข้ามาแล้วก็ยังเห็นธรรมชาติด้วยให้แต้มเล่าถึงฟังก์ชันชั้น1หน่อยครับว่ามันแบ่งเป็นพื้นที่อะไรบ้างครับชั้น1ฟังก์ชันหลักๆก็จะเป็นส่วนห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องครัวครับก็สมาชิกของบ้านนี้ก็จะมี3คนก็คือพี่ขจีภรรยาแล้วก็ลูกสาวแล้วก็จะมีน้องหมา3ตัวซึ่งฟังก์ชันชั้น1หลักๆก็จะเป็นสำหรับน้องหมาเนี่ยแหละ3ตัวครับจุดที่น่าสนใจคือส่วนของ living ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะมันไม่ใช่โต๊ะกินข้าวนะอันนี้เป็นโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ยโต๊ะทำงานใช่ครับจะเห็นว่ามันมีการเจาะช่องเปิดเพื่อให้เชื่อมโยงกับธรรมชาติได้นะจริงๆแล้วแนวคิดตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างฮะเหมือนว่าผมว่าการวางฟังก์ชันของบ้านเนี่ยครับกับการเจาะช่องเปิดมันพอดีกันตรงส่วนห้องนั่งเล่นกับโต๊ะทำงานตรงนี้ครับแต่ที่เราเห็นเนี่ยถ้าเรามองไปตรงห้องนั่งเล่นเนี่ยเราจะเห็นตัวส่วนคอร์ด
ส่วนข้างนอกที่เหมือนว่าเปิดไปเลยแล้วก็เป็นเหมือนงานอาร์ตงานนึงเหมือนว่าเราก็จะรู้สึกว่าห้องอ่ะมันกว้างไปจนถึงด้านนอกทั้งที่จริงมันคือเป็นกระจกกั้นอยู่ใช่ครับคือจริงๆขนาดบ้านอ่ะมันไม่ได้ใหญ่โตมากใช่แต่ว่าพอเขามีการใช้เป็นกระจกแล้วเปิดออกไปเห็นพื้นที่สวนเนี่ยมันก็เหมือนเชื่อมโยงจากข้างในไปข้างนอกนะดูโล่งขึ้นกว้างขึ้นครับจากส่วนของนั่งเล่นต่อมาตรงนี้เป็นทางเดินเข้าไปนะเนี่ยตอนแรกดูพี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นประตูเพราะมันดูเดียนมากเลยนะใช่ครับมันคือห้องน้ำครับพี่แก๊ปอันนี้ห้องน้ำใช่ไหมใช่ตอนผมมาครั้งแรกผมก็ไม่รู้ว่ามันคือห้องน้ำผมก็หาห้องน้ำไม่เจอ คือด้วยความที่พอเนี่ยพื้นผนังฝ้าเพดานมันเป็นไม้หมดเลยอ่ะมันไม่ได้มีการเปลี่ยนวัสดุนะมันก็อาจจะไม่ได้มีการแบ่งขอบเขตให้เรารู้ว่ามันเป็นห้องอะไรใดๆแต่มันก็ทำให้บ้านนี้มันดูแบบกลมกลืนไปหมดเลยนะก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของบ้านนี้ครับแล้วมาถึงส่วนนี้ส่วนนี้เป็นพื้นที่อะไรครับเหมือนส่วนนี้จริงๆเตรียมไว้เป็นสำหรับที่รับรองแขกครับถ้าสมมติว่ามีแขกก็สามารถกั้นเป็นห้องตรงนี้มันก็จะมีการยกสเต็ปขึ้นมานิดนึงนะใช่คือหมายถึงนั่งก็ได้นอนก็ได้ด้วยนะฮะใช่ครับผมพอเดินเข้ามาใกล้ๆตรงนี้เฮ้ยนี่มันเป็นตู้นะใช่ครับที่ทำเนียนมากเลยไม่มีมือจับเลยแต่ยังคงเห็นขอบอยู่กดกระเด้งมาเปิดได้ใช่ครับคือมันมีตู้ซ่อนไว้อยู่อ่ะแล้วก็อันนี้คือเป็นบานใช่มันก็จะเหมือนกลืนไปกับตัวผนังเลยไหนเราลองดึงปิดกันมาดูหน่อยคือก็จะกั้นสเปซห้องนี้ได้ใช่อย่างถ้าเมื่อกี้แตมบอกว่าถ้าห้องนี้เกิดมีแขกมานอนคือมันก็นอนได้นะแล้วก็ปิดไว้แบบนี้ก็มีความ private ขึ้นจะเห็นว่าดีเทลส่วนของรางก็คือเอารางไปไว้ด้านบนนะด้านล่างนี่ก็เดินได้ไม่สมูทแต่มันจะมีทำเป็นติ่งมานิดนึงใช่เพื่อให้เวลาประตูมันลากมามันยังมีตัวยึดอยู่นะนี่ไม่งั้นมันก็จะลอยเป็นดีเทลเล็กๆน้อยแต่ว่าคือพี่กจีเขาก็จะมีความเนียนในการซ่อนอะไรแบบนี้ไว้นะฮะใช่ต่อมาถึงพื้นที่ส่วนของครัวนะฮะส่วนของครัวนี่มีการออกแบบดีไซน์ไว้ยังไงบ้างครับก็จะมีการเจาะช่องเปิดให้เชื่อมกับด้านนอกเราด้วยความที่ครัวเนี่ยก็จะมีขนาดจำกัดด้วยบ้านเนี่ยมันมีขนาดจำกัดอยู่แล้วก็จะเห็นว่าโทนสีของครัวเนี่ยก็จะเลือกเป็นโทนสีที่สว่างขึ้นจะมีการใช้หินซึ่งเป็นหินชนิดเดียวกับส่วนหน้าบ้านที่เห็นก็จะเป็นหินเซตเดียวกันมาใช้เป็นตัวท็อปของเคาน์เตอร์ครัวใช่หลักๆก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันนะครับเพราะว่ามันต้องทนรับความเปียกชื้นอะไรพวกนี้ด้วยใช่แล้วก็โต๊ะกินข้าวด้วยนะก็จะเป็นเหมือนกันใช่เป็นโทนเดียวกันครับก็ช่วยให้มันดูสว่างขึ้นมาหน่อยแต่ว่าจริงๆจุดหนึ่งที่ดีเลยก็คือตรงเนี้ยจุดที่เราจะเปลี่ยนผ่านจากมุมนี้เข้าไปยังครัวเนี่ยมันเป็นกระจกเลยนะใช่ซึ่งมันก็ทำให้ดูโปร่งมองทะลุคือตั้งแต่หน้าบ้านเรามองเข้ามาเนี่ยก็คือเห็นครัวดูโล่งหมดเลยถ้าตรงนี้มันทึบมันก็บ้านมันก็ดูแบบแคบไปอีกนะแคบใช่ครับแสงก็เริ่มพาดลงมานะจากตรงนี้ลงมาเลยพอพูดถึงเรื่องแสงเนี่ยให้ตามเล่าเรื่องไลท์ติ้งให้ฟังนิดนึงหน่อยดีกว่าได้ชั้นหนึ่งเนี่ยมีแบบคิดมายังไงบ้างนะก็ด้วยความที่บ้านหลังเนี้ยครับมีการเจาะช่องเปิดแล้วก็แสงธรรมชาติเนี่ยเข้าถึงตลอดทั้งวันอยู่แล้วการจัดไลท์ติ้งของชั้นหนึ่งเนี่ยเราก็จะไม่ได้เน้นความสว่างมากอย่างดวงโคมที่เราใช้ครับก็จะเฉพาะจุดที่ว่าต้องการความสว่างที่เพียงพอสำหรับการใช้งานจริงๆแต่ว่าเราจะไปเน้นเรื่องการซ่อนไฟเพิ่มบรรยากาศการสร้างฟีลลิ่งอย่างเงี้ยให้ตัวบ้านเนี่ยมีมิติที่มากขึ้นอย่างโทนสีไฟที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นโทนวอร์มที่เป็นสีออกอมเหลืองเงี้ยครับมันกระทบกับไม้เนี่ยที่เป็นวัสดุหลักของบ้านเนี่ยมันทำให้ตัวไม้เนี่ยมันแสดงความงามออกมาได้มากขึ้นอาจจะเห็นลายไม้อะไรชัดขึ้นใช่พอพูดเรื่องแสงเนี่ยมันมีแสงธรรมชาติอีกส่วนหนึ่งที่มันก็ส่งผลต่อสเปซชั้นหนึ่งเลยก็คือแสงที่มันมาจากชั้น2ด้านบนนี่นะบริเวณโถงบันไดตรงนี้เนี่ยครับตรงนี้เนี่ยเขามีการออกแบบให้มันมีช่องแสงหลายส่วนเลยแล้วก็ผนังตรงนี้เป็นผนังเหล็กซึ่งมันแตกต่างจากส่วนอื่นของห้องเลยนะครับจริงๆมีการออกแบบตรงนี้ยังไงบ้างครับตามในเรื่องของช่องแสงครับช่องเปิดอันนี้เป็นความตั้งใจของพิคาจิอยู่แล้วว่าอยากจะให้คนในบ้านเนี่ย
เห็นธรรมชาติด้านนอกได้ตลอดเวลาอย่างช่องเปิดตรงนี้ก็ทำมาเพื่อว่าเวลาเดินขึ้นลงบันไดอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นธรรมชาติข้างนอกได้ทั้งวันแล้วก็เรื่องของความโปร่งโล่งของตัวโถงบันไดด้วยครับผมจริงๆเรื่องของการเชื่อมโยงกับธรรมชาตินี่เราเห็นในหลายส่วนแล้วนะว่าเขาให้ความสำคัญมากจริงๆเลยแล้วก็ผนังที่มันเป็นเหล็กเนี่ยโดย texture มันเหมือนมีสนิมหน่อยๆด้วยนะใช่เหมือนเราต้องการที่จะโชว์ตัวพื้นผิวตัวสัจจะวัสดุของมันครับคือมันก็ทำให้ชั้นล่างเนี่ยด้วยความที่ไม้มันก็มาเข้มๆนิดนึงนะแล้วก็เข้ากับผนังเข้มอีกชั้นล่างก็ดูแบบมีความเท่ๆดิบๆดูแบบแมนๆหน่อยเนาะใช่ส่วนของบันไดเนี่ยเป็นมุมนึงที่แบบโหพี่ว่าเป็นมุมที่เท่ของบ้านหลังนี้เลยนะก็ใครมาหรือว่าสื่อที่มาถ่ายอ่ะก็จะต้องเห็นมุมนี้ครับมานั่งถ่ายรูปกันเป็นความตั้งใจของเจ้าของบ้านเลยที่ออกแบบมานี่ต้องใช้แบบประสบการณ์ด้านงานช่างครับตรงนี้เนี่ยมันมีการออกแบบยังไงบ้างในส่วนของโครงสร้างด้วยนะก็จะเป็นตัวเหล็กกล่องครับที่มาเชื่อมแล้วก็ยึดกับตัวผนังเหล็กใช่แล้วต้องมีการทดสอบนะว่ามันสามารถจะรับแรงต่างๆได้ไหมใช่เหมือนตอนที่ทำพี่กติก็จะให้ช่างเนี่ยลองจากขั้นแรกก่อนลองจนว่ามันรับน้ำหนักได้แล้วเราถึงค่อยทำขั้นต่อไปบางที่ทำเป็นลักษณะบันไดยื่นแบบเนี้ยเวลาเรากดหรือเราเดินเนี่ยมันยังมีการแบบสั่นๆอยู่นะแต่ที่เขาค่อนข้างจะแบบแข็งแรงมั่นคงเลยใช่ใช่มันก็ยังคงสะท้อนความเป็นพี่ขจีอย่างที่บอกไปว่าในส่วนต่างๆของบ้านเขาพยายามจะแบบซ่อนเนี่ยกริปคือไม่ได้ต้องรู้เลยเราจะไม่รู้เลยว่าแบบมันทำยังไงอ่ะเขาจะไม่พยายามโชว์ให้เห็นว่ามีน็อตตรงนี้นะมีโครงสร้างอยู่แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ผมว่ามันเกิดจากประสบการณ์ล้วนๆโอเคมุมข้างล่างอย่างที่บอกมันก็เป็นโทนที่แบบจะดูเข้มๆแมนๆหน่อยแต่ด้านบนนี่พี่ก็แอบเห็นแล้วมันมีสีขาวๆเพิ่มเข้ามาครับเป็นอีกฟิลนึงใช่แต่ให้แตมพาให้ไปดูครับมีความแตกต่างจากข้างล่างยังไงบ้างได้ครับขึ้นมาชั้น2แล้วโอ้นี่โทนเปลี่ยนเลยนะดูแบบสว่างดูไบรท์ขึ้นเลยนะใช่คือมีการใช้สีขาวมากขึ้นเยอะเลยครับชั้น2นี่คือเป็นพื้นที่ของลูกสาวครับก็มีการปรับโทนให้เอาสีขาวเข้ามาช่วยให้ดูโฮมมี่ขึ้นเพราะว่าเป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อนจริงๆครับผมเฮ้ยตรงส่วนของประตูนี่มันมีลายเป็นเงาของต้นไม้ใบไม้จากข้างนอกนะใช่ครับมันตกลงมาตรงนี้เลยอ่ะเหมือนต้นไม้มันช่วยให้ในห้องมีมิติมากขึ้นครับไอ้ตรงวัสดุตรงนี้นี่มันเป็นอะไรฮะเป็นตัวกระจกเทมเปอร์2ชั้นครับแล้วก็เป็นไส้เป็นลามิเนตอยู่ตรงกลางสีขาวใช่จะได้ความขุ่นกึ่งทึบกึ่งโปร่งนะใช่ตอนแรกพี่ก็นึกว่ามันเป็นฟิลลักษณะเหมือนพวกกระจกฝ้าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวก็ดีเลยทำให้เกิดแพทเทิร์นขึ้นมาแล้วก็อย่างที่ตามบอกห้องนี้ก็ดูมีมิติมากขึ้นใช่ครับแล้วก็อย่างสีขาวก็จะเริ่มเห็นในหลายๆส่วนอย่างตรงนี้เนี่ยตะแกรงสีขาวตรงนี้เนี่ยมันเลื่อนได้นะแต่มันเลื่อนออกไปถึงข้างนอกได้ใช่มันเลื่อนเก็บได้ครับตอนก็คือแสดงว่ามันเลื่อนไปจนไปปิดไอ้ส่วนของโถงทางเดินชั้น2ข้างนอกได้เลยนะใช่ครับโอ้ส่วนนี้มันเชื่อมโยงกันนะถ้าเกิดว่าเราเปิดออกแบบนี้เนี่ยคือมันทำให้เราเห็นพื้นที่สีเขียวมากขึ้นแล้วก็ตำแหน่งตรงนี้จริงๆพอเรามาดูตอนแรกที่พี่ถามแต่ว่าทำไมมันฟาซาดมันถึงเกิดช่องบ้างจริงๆมันสัมพันธ์กันเนาะใช่เนี่ยมองตรงนี้มองไปมันเห็นเป็นเฟรมเลยนะใช่ครับแล้วพอเราหันมาด้านนี้ตรงนี้ก็เป็นเฟรมนึงเหมือนกันนะมีต้นพยุงที่แทงขึ้นมาแล้วก็เรามองลงไปเห็นสเปซด้านล่างด้วยใช่ครับอย่างตัวฟาซาดตรงเนี้ยเพราะว่ามีฟังก์ชันที่เป็นห้องน้ำหน้าห้องน้ำอย่างเงี้ยตัวฟาซาดก็จะมีการปิดให้มันรู้สึกว่า privacy มากขึ้นมีความเป็นส่วนตัวใช่แต่ก็ยังเห็นวิวของตัวต้นพยุงครับซึ่งเป็นวิวหลักอยู่ใช่หรือว่าอย่างตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่มันไม่ต้องเป็นส่วนตัวมากก็มีการเปิดช่องฟาซาดแต่จริงๆเปิดไปก็ยังไม่เห็นนะครับเพราะว่าก็จะมีตัวต้นไม้เนี่ยที่ปกคลุมอยู่ใช่ต้นไม้ก็บังให้ก็คือจริงๆมันเหมือนเป็นการหาความลงตัวระหว่างความเป็นส่วนตัวกับการเปิดออกสู่ข้างนอกได้นะใช่เหมือนมันลงตัวกับฟังก์ชันพอดีแต่มุมนี้ก็ถือว่าเป็นมุมนึงที่พี่ว่าลูกสาวนั่งทำงานอะไรแบบนี้ก็สามารถจะ
ได้เนี่ยเสพธรรมชาติภายนอกซึ่งมันเป็นมุมที่ดีมุมหนึ่งเลยของบ้านหลังนี้เนาะใช่ครับพอดูอย่างหนึ่งแล้วแบบเพิ่งรู้สึกว่าจริงๆสีไม้มันก็สว่างกว่าข้างล่างด้วยเนาะใช่ครับอันนี้มันเป็นไม้อะไรฮะเป็นไม้กันเก่าครับเหมือนที่ข้างล่างใช้ทำตัวฝ้าใช่แต่ว่าอันนี้หน้าไม้จะใหญ่กว่าครับส่วนชั้นวางนี้ก็น่าสนใจนะแต่นี่คือแบบพี่ก็ยังคงเห็นความเป็นพี่กจีคือเขาก็ซ่อนแบบเราไม่เห็นเลยว่าแบบนี่มันมายังไงเหมือนมันลอยอยู่เลยนะไม่มีอะไรมันรองข้างล่างด้วยปกติบางที่แบบชั้นวางแบบนี้ก็ต้องมีตัวซัพพอร์ตซัพพอร์ตเป็นเหล็กฉากหรือเป็นอะไรอย่างนี้นั่นเป็นไม้ที่พี่กจีเขาเก็บไว้นี่แหละครับแล้วก็แกจะใช้เหมือนเหล็กเดือยเป็นช่วงๆแล้วก็ยึดติดเข้าไปเราก็จะไม่เห็นตัวซัพพอร์ตว่ามันอยู่ยังไงแต่จริงๆคือมันมีเหล็กข้างในเนี่ยที่ยึดอยู่ก็จะแข็งแรงเนี่ยคือถ้าเกิดสมมุติว่าพี่มองตรงร่องตรงนี้จะพอเห็นเป็นช่วงๆนะแต่มันอาจจะเสียบห่างๆกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ครับแต่ว่าจริงๆมันสวยนะเนี่ยเหมือนเห็นฟอร์มมันเป็นอย่างนี้มาเลยอ่ะก็น่าจะขนาดอาจจะพอดีกับการที่แบบเป็นชั้นวางได้นะใช่เหมือนงานอาร์ตชิ้นหนึ่งเป็นงานอาร์ตเลยอ่ะอย่างส่วนโซฟาที่แตมนั่งอยู่เนี่ยไอ้ตรงฐานรองของมันเราก็จะเห็นว่าเหมือนมันลอยอยู่นะใช่ถ้าพี่แกมมาลองจับดูเนี่ยครับก็จะรู้ว่ามันมีแผ่นเหล็กที่มันรับน้ำหนักที่มันซ่อนอยู่ข้างในอีกทีนึงครับแล้วก็จริงๆส่วนขาคือมันก็เขาก็ผลักเข้าไปลึกหน่อยนะทำให้เราแบบไม่ให้มันเหมือนมันลอยแล้วก็ซ่อนไฟไว้โอเคเดี๋ยวจากตรงนี้ก็คือเรียกว่าเป็นห้องนอนแล้วนะแต่มันยังเป็นส่วนที่แบบเป็นลิฟวิ่งมีทำงานส่วนที่มันเป็นพักผ่อนนอนจริงก็คือด้านในนี้ใช่โอเคแล้วก็มันมีอีกจุดหนึ่งที่พี่อยากเห็นตั้งแต่ตอนเดินขึ้นมานะคือมันจะมีระเบียงด้วยใช่ไหมใช่ครับมุมนั้นน่าสนใจมากเดี๋ยวแตมพาไปดูระเบียงหน่อยฮะได้ครับมุมระเบียงนี่ดีมากเลยฮะใช่ครับคือเป็น outdoor แต่ว่ามันก็ยังมีการปิดกั้นนะมันยังดู private อยู่อ่ะใช่ตรงนี้นี่นอกจากออกมานั่งชิลได้แล้วเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมมาจริงๆอันนี้ก็จะมีส่วนของเซอร์วิสด้วยซึ่งก็จะซ่อนอยู่ด้านหลังเป็นส่วนซักล้างใช่ครับผมแล้วก็จะมีการซ่อนคอมเพรสเซอร์แอร์อะไรพวกนี้งานระบบไว้ตรงนี้แล้วก็นอกจากที่มันเชื่อมมากับส่วนของห้องนอนลูกสาวเนี่ยจริงๆแล้วมันเชื่อมกับส่วนของโถงบันไดได้ครับแต่ว่าก็จะเป็นดีเทลแผ่นเหล็กบางๆแต่ว่าแข็งแรงเดินได้เลยครับแล้วก็เชื่อมไปถึงตัวโถงบันไดก็คือแผ่นเหล็กบางๆตรงนี้นี่ก็จะเหมือนกับด้านบนตรงนี้ที่เราเห็นนะใช่ครับผมอย่างแผ่นเหล็กตรงนี้ก็เป็นส่วนระเบียงที่เชื่อมมากับส่วนเพนท์เฮาส์ของห้องพี่ขจีแสดงว่าก็คือระเบียงชั้น2ตรงนี้ก็จะเชื่อมกับชั้น3ด้านบนใช่ก็จะมองเห็นกันใช่พ่อคุณแม่ก็ทักทายกับลูกได้ครับอีกหนึ่งเอลิเมนต์ที่มันเชื่อมโยงมากับในห้องทำงานตรงเมื่อกี้ที่เราเห็นก็คือตะแกรงสีขาวนี่เนาะใช่ครับส่วนของฟาสาดก็จะมีการใช้ลูกเล่นเดียวกันก็คือด้านในที่เราเห็นว่าเอาไปเป็นบานตู้เสื้อผ้าหรือว่าไว้กรองแสงอันนี้ก็เอามาใช้เป็นฟาสาดให้เป็นภาษาเดียวกันครับบ้านนี้ให้ความสำคัญกับพื้นที่สีเขียวภายนอกจริงๆใช่ครับหลายๆครั้งที่เราอยู่ภายในเราจะมองเห็นข้างนอกตลอดจากมุมตรงนี้ที่ตามยืนอยู่เนี่ยต้นไม้ต้นนี้ก็คือมันเป็นต้นที่พอเราเดินขึ้นบันไดจากชั้น1มาแล้วใช่เราก็จะเห็นใช่ครับอันนี้ก็เป็นความตั้งใจของทางเจ้าของบ้านเองเลยว่าอยากให้มีต้นไม้ตรงนี้ที่มันเฟซเข้าหาตัวโถงบันไดเลยใช่ครับตรงนี้ที่เห็นมันจะมีส่วนของไฟอัพไลท์ขึ้นมาด้วยนะใช่มีการดีไซน์ไลติ้งยังไงบ้างก็หลักๆก็จะเป็นอัพไลท์ส่องเพื่อให้เน้นเป็นจุดๆไปอย่างตอนกลางคืนอย่างเงี้ยครับก็จะเน้นในส่วนของต้นไม้ต้นนี้ที่พอมองมาจากตัวคอริดอร์ตัวโถงบันไดเนี่ยก็จะเห็นเด่นพอดีโอเคเลยฮะตรงนี้ชั้น2ครบเรียบร้อยเดี๋ยวให้ตามพาขึ้นไปชั้น3ต่อครับได้ครับพี่แจ๊บเราออกทางนี้บ้างไหมได้เลยครับเราออกทางนี้ดู
นี้ขึ้นมาชั้น3แล้วนะครับชั้น3นี่มีฟังก์ชันอะไรบ้างฮะฟังก์ชันหลักๆก็จะเป็นในส่วนของเจ้าของบ้านครับของพี่กจีแล้วก็ภรรยาครับใช่ฟังก์ชันหลักๆก็จะเป็นห้องทำงานที่พี่กจีใช้นั่งทำงานเป็นประจำแล้วก็จะมีห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำคือครบเลยเหมือนเป็นเพนท์เฮาส์อย่างนี้เลยนะฮะใช่มันเป็นเพนท์เฮาส์ฟังก์ชันตรงนี้อย่างที่บอกตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานครับผมตัวนี้ก็เป็นส่วนที่นั่งพักผ่อนได้ใช่เราจะเห็นว่ามันยังคงถูกออกแบบให้มันลอยนะใช่ครับอย่างอันนี้คือตรงมุมที่อยู่ถ้าเกิดหลายๆคนเห็นจะงงว่ามันลอยขนาดนี้ได้ยังไงใช่ไหมครับจริงๆข้างล่างก็คือเป็นดีเทลเดียวกันกับโต๊ะที่เห็นชั้น2ก็คือจะซ่อนเหล็กบางๆไว้เพื่อรับน้ำหนักมันก็เลยอยู่ได้ครับแล้วก็อย่างตรงที่พี่นั่งอยู่นี่เองข้างล่างก็เหมือนลอยอยู่เหมือนกันนะใช่เป็นดีเทลเดียวกันก็มีความใกล้เคียงกันนะแต่ว่าก็จะเป็นลูกเล่นตามแบบของพี่กจีเขานะใช่ครับส่วนของตู้ต่างๆตรงนี้ที่เราเห็นก็จะคือเรียบเนียนเลยไม่ได้มีมือจับอะไรนะดูแบบเรียบไปหมดเลยนะฮะใช่จริงๆตู้ที่เห็นตรงนี้เป็นตู้เย็นนะครับนี่ฮะใช่ถ้าเปิดไปเป็นตู้เย็นก็เอาไปฝังไว้ข้างในเลยแล้วตรงนี้ก็คือเป็นทางแคบๆมองไปเราจะเห็นส่วนของต้นพยุงหน้าบ้านใช่ไหมใช่ไปเจอต้นพยุงที่ขึ้นมาจากข้างล่างนั่นคือด้านหน้าหน้าบ้านนะครับพูดอย่างนี้ก็ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่าแบบในทุกๆมุมของบ้านหลังนี้เนี่ยมันจะเห็นพื้นที่สีเขียวข้างนอกหมดเลยนะใช่ครับเราด้วยความที่ชั้นนี้เหมือนเป็นชั้นที่ต่อเติมขึ้นมาใหม่เหมือนเป็นเพนท์เฮาส์ครับมันก็จะเปิดมุมมองได้มากกว่ามันก็จะไม่มีบ้านหลังอื่นที่มาบังวิวเหมือนชั้นข้างล่างแล้วครับคือมีการเจาะช่องแสงขนาดใหญ่ในหลายๆส่วนเลยจากตรงนี้ในส่วนของช่องแคบๆตรงนี้นะฮะ2ฝั่งนี่มันเป็นตู้ป่ะฮะใช่ครับนี่เป็น walk in closet ครับตู้เสื้อผ้าใช่แต่ก็เป็นดีเทลที่ซ่อนไว้เราก็จะไม่เห็นเป็นที่จับดูเนียนเลยแล้วก็เนี่ยมองไปด้านบนนี่เห็นเป็นสติ๊กซ่อนอยู่นะโอเคเลยฮะก็ขอบคุณแต้มมากเลยนะที่วันนี้มาพูดคุยทันพี่กจีก็เดี๋ยวมีโอกาสน่าจะได้ไปคุยกับแต้มใหม่ในผลงานต่อๆไปของสตูดิโอแต้มนะฮะยินดีครับพี่ครับผมเดี๋ยวพี่ว่าพี่อยากจะจบด้วยกันได้คุยกับพี่กจีสักนิดนึงลองไปถามแกหน่อยไปตื้อๆสักนิดนึงนะว่าแกจะยอมไหมปกติแกไม่ค่อยชอบออกกล้องเท่าไหร่ใช่ครับโอเคครับเดี๋ยวขอไปถามพี่กจีครับผมขอบคุณครับพี่ครับผมสวัสดีครับพี่กจีครับสวัสดีครับผมโอ้สวัสดีเป็นทางการแต่สวัสดีช่วงท้ายนะนี่ครับผมยินดีเลยครับคุณกันตอนนี้เรามาอยู่ฝั่งด้านหน้าบ้านนะฮะซึ่งก็จะเป็นห้องนอนของพี่กจีแต่ว่าเราเดินออกมาภายนอกซึ่งมันเป็นระเบียงครับซึ่งอยากให้ทุกคนรู้ว่าระเบียงเนี่ยมันเป็นแผ่นเหล็กบางๆเลยฮะแต่พี่กจียืนยันแล้วว่าปลอดภัยแน่นอนครับโครงสร้างมันไปยึดอยู่ยังไงครับเนี่ยทำไมเราถึงสามารถจะรองรับบอกว่า10คนก็ยืนอยู่ได้ใช่ไหมพี่ใช่เรามีแอบเหล็กมีเหล็กหนุนด้วยกับฟาสาดนะฮะเสริมด้วยฮะแล้วเราก็มีเหมือนว่าล้วงเข้าไปให้มันมีระยะทาบครับครับผมซึ่งระยะตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนที่ยื่นออกมาก็เยอะเหมือนกันนะพี่ครับประมาณ1.20 เซนนะครับครับสิ่งที่ผมรู้สึกก็คือการที่มันเชื่อมโยงถึงธรรมชาติในหลายๆส่วนของบ้านหลังนี้พี่แม้กระทั่งส่วนตรงนี้เนี่ยโอ้เป็นส่วนที่ต้นพยุงตั้งแต่ชั้น1แทงขึ้นมานะพี่จนมาถึงตรงนี้เนี่ยเราได้สัมผัสกับมันเลยครับแล้วก็ต้นอื่นๆที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ผมว่าพี่ให้ความสำคัญกับพื้นที่สีเขียวเยอะมากเลยฮะอยากถามพี่ว่าจริงๆแนวคิดสถาปัตยกรรมกับธรรมชาติในมุมมองของพี่เป็นยังไงบ้างครับเราอยากให้แต่ละชั้นเนี่ยเหมือนเป็นเพนท์เฮาส์คือนอกจากเราอยู่ภายในแล้วเราสามารถเดินออกมาระเบียงมานั่งเล่นมาอ่านหนังสือแล้วก็สัมผัสกับธรรมชาติได้ครับในวันที่อากาศดีๆที่เย็นๆหรือเช้าๆเนี่ยฮะมานั่งจิบกาแฟนี่คือความตั้งใจว่าแต่ละชั้นเนี่ยก็จะต้องมีระเบียงออกมาครับผมว่ามันก็ไปสอดคล้องกับแนวคิด inside out outside in นะพี่ครับเหมือนพยายามจะหลอมรวมเอาภายในกับภายนอกครับเบอร์เส้นขอบเขตระหว่างกันออกไปนะพี่ครับแล้วก็ในหลายๆมุมตั้งแต่เนี่ยที่ผมเดินมารู้สึกเลยว่ามุมไหนที่พี่ดีไซน์ว่าให้นั่งให้ใช้เวลาอยู่มันจะเป็นมุมที่มันจะต้องเห็นข้างนอกได้สัมผัสพื้นที่สีเขียวตลอดเลยครับมาดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าหรือตอนเย็นๆอย่างเงี้ยฮะก็มาดูเมืองเห็นแสงไฟของเมืองอะไรต่างๆ
แล้วก็สำคัญคือเราสามารถสัมผัสแล้วก็ใกล้ชิดกับต้นไม้ที่เราปลูกไว้ได้ฮะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะถามแทนคนดูหลายๆคนนะฮะก็คือเรื่องของไม้พี่ในฐานะที่พี่ขจีเองก็เป็นนายช่างที่มีประสบการณ์สูงมากๆนะฮะแล้วก็อย่างไม้ในบ้านนี้ก็คือพี่เก็บสะสมมาโหเป็นหลาย10 ปีเลยครับถ้าให้แนะนำหน่อยได้ไหมฮะเกิดมีใครดูอยู่กับไม้อะไรคุณสมบัติแบบไหนที่ดีการดูแลรักษามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับไม้เราก็ต้องเลือกไม้ที่มีคุณภาพที่ดีเป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็มีขนาดใหญ่ซึ่งเป็นต้นที่โตสมบูรณ์จริงๆไม้นี่ไม่ว่าจะกี่ปีไปมันก็จะมีคุณค่ามีราคาที่เพิ่มขึ้นเราไม่สามารถเร่งให้ไม้โตได้นะไม้นี่ก็ต้องรอเวลาต่างๆแล้วก็เอาไม้เก่าที่เก็บสะสมมาเอามาใช้ครับก็ส่วนมากก็เป็นไม้ตระกูลเนื้อแข็งที่ปลูกในไทยหรือเป็นทางลาวคือเป็นไม้ทางเอเชียไม่ได้ไปทางภาคใต้หรือทางอินโดนีเซียซึ่งคุณภาพไม้ก็จะดีกว่าครับแล้วอย่างการดูแลรักษาพวกเรื่องแบบแมลงพวกปลวกพวกอะไรอย่างเงี้ยครับเรามีวิธีการยังไงไหมครับเราต้องมีระบบกำจัดปลวกด้วยส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งคือไม้ที่เราเลือกมาเนี่ยคือปลวกก็จะไม่ค่อยชอบแล้วก็เพราะว่าเนื้อเขาแข็งเป็นไม้ที่มีคุณภาพแล้วแก่จัดจริงๆนะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะถามพี่กจีก็คือผมรู้สึกว่าลายเซ็นของพี่กจีคือเรื่องความเนี้ยบแล้วก็ดีเทลในเรื่องของการก่อสร้างนะฮะคือพี่จะซ่อนทุกจุดไว้เนี้ยบมากๆแล้วผมรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นความมินิมอลอย่างหนึ่งนะพี่แต่มันก็เป็นความมินิมอลที่คนอื่นอ่ะมาเห็นตอนที่มันน้อยแล้วแต่ในขั้นตอนการก่อสร้างผมเชื่อว่ามันต้องผ่านการคิดอะไรมาเยอะมากๆเลยฮะเป็นประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้จากสถาปนิกในการที่เราทำงานบ้านมา 20-30 ปีการเลือกใช้วัสดุธรรมชาติเนี่ยเรารู้สึกว่ามันได้อารมณ์งานที่ไม่ต้องเนียบมากแต่มันได้ฟีลลิ่งให้ความรู้สึกที่อบอุ่นเราก็เลยใช้ไม้ธรรมชาติใช้หินธรรมชาติเข้ามาเพราะเราควบคุมธรรมชาติในเรื่องของลายในเรื่องของสีไม่ได้แต่มันก็ได้เกิดความรู้สึกที่มันได้อารมณ์มากกว่างานที่ผลิตโดยโรงงานอุตสาหกรรมเรามองว่าอย่างนั้นนะครับเห็นว่าช่วงหลังๆพี่กจีก็อาจจะรับงานที่เป็นแบบงานช่างงานอะไรน้อยลงแล้วจริงๆตอนนี้คือตอนนี้เรายุติแล้วเราไม่ทำรับงานที่เป็นช่างอาชีพช่างก่อสร้างรับเหมาแล้วเราก็อยากจะสร้างสรรค์งานร่วมกับสถาปนิกดีไซเนอร์ในนามใช้ชื่อว่าเป็นฮาชิโฮมคือเราอยากจะทำบ้านที่ร่วมกับสถาปนิกตามจินตนาการสถาปนิกแล้วก็อาศัยประสบการณ์ของเราเนี่ยทำบ้านที่น่าสนใจมาขึ้นมาคือหมายถึงว่าให้สถาปนิกมาออกแบบใช่ครับแล้วก็ทำบ้านสวยๆมาหลังนึงแล้วก็ขายใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับเหมือนเป็น developer ใช่ครับแต่เราไม่ได้มองเรื่องกำไรเป็นหลักเรามองคุณค่าของงานเป็นหลักบ้านเนี่ยจะสำเร็จได้ก็จะมีคนเกี่ยวข้องหลักๆคือ3ท่านคือโอนเนอร์สถาปนิกซึ่งเป็นดีไซเนอร์แล้วก็ช่างนะครับตอนนี้เราก็อยากจะเป็นโอนเนอร์เองแล้วทำงานร่วมกับดีไซเนอร์โดยไม่มีจำกัดเรื่องจินตนาการของการทำงานก็คิดว่าจะได้งานที่น่าสนใจเราคิดว่าอย่างนั้นนะฮะถ้าผมยกตัวอย่างง่ายก็คือเหมือนอย่างบ้านดาดฟ้าที่เราเห็นเนี่ยใช่ใช่ก็คือจะถูกสร้างให้มันมีบ้านดีไซน์ดีๆแบบนี้เลยแล้วก็ขายให้คนมาจับจองได้อย่างเงี้ยครับเอาเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะฮะแต่เราก็ตั้งเป้าไม่เยอะฮะคุณแก๊ปคือเราตั้งเจ้าทำแค่โปรเจกต์ปีละ1 หลังแค่นั้นเองแล้วก็ใช้สถาปนิกเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยหมุนเวียนเปลี่ยนไปเพื่อให้เกิดมีคาแรคเตอร์งานที่หลายแบบให้น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยฮะเราคิดว่าผลงานของเราเนี่ยก็จะส่งเสริมวงการสถาปัตย์ให้มีการจินตนาการของงานเนี่ยที่ไม่ได้จำกัดเฉพาะฟังก์ชันการใช้สอยคือเพิ่มงานศิลปะเข้าไปกับงานการพักอาศัยด้วยเราจะแข่งเรื่องคุณค่าคุณภาพเราไม่แข่งเรื่องราคาแล้วก็ระยะเวลาได้เลยครับก็เป็นอีก1โปรเจกต์ที่ก็เดี๋ยวจะรอติดตามนะครับพี่ก็หวังว่าจะเป็น1โปรเจกต์ที่ทำให้หลายๆคนได้หันมาเห็นถึงคุณค่าของงานสถาปัตยกรรมครับอันนี้เป็นความตั้งใจครับคุณแก๊ปครับผมจะทำเต็มที่ได้เลยครับยังไงติดตามนะครับพี่กจีครับครับผมบรรยากาศตรงนี้ดีมากเลยครับพี่